9 สัญญาณมะเร็งตับวันนี้จะมาพูดถึงโรคมะเร็งตับกันนะครับมะเร็งตับก็ถือว่าเป็นโรคที่มีความน่ากลัวโรคหนึ่งเลยทีเดียวครับเพราะมีคำว่ามะเร็งอยู่ด้วยแล้วก็ตับนะครับก็แสดงว่าเป็นโรคมะเร็งที่บริเวณอวัยวะที่เป็นตับนั่นเองครับแล้วก็ถือว่าเป็นโรคที่ทำให้คนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโรคที่มีความน่ากลัวทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถเข้าใจโรคของมะเร็งตับแล้วก็ทำการตรวจวินิจฉัยได้เร็วนะครับก็อาจจะทำให้ไม่ถึงขั้นจะต้องเสียชีวิตเลยทีเดียวโรคมะเร็งตับเป็นโรคที่สามารถพบได้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของมะเร็งที่เกิดขึ้นในผู้ชายไทยนะครับแล้วก็ยังพบมากเป็นอันดับ4ของผู้ป่วยมะเร็งที่รวมกันทั้งชายและหญิงส่วนมากมะเร็งตับมักพบในผู้ป่วยที่มีอายุ 30-70 ปีและพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงประมาณ 2-3 เท่าตัวครับจัดว่าเป็นโรคที่มีความรุนแรงมากจนทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้เป็นจำนวนหลายรายเลยทีเดียวโรคมะเร็งตับในระยะแรกโดยปกติก็มักจะไม่แสดงอาการกว่าผู้ป่วยจะได้เข้ารับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งตับก็พบว่าอยู่ในระยะสุดท้ายของการเป็นมะเร็งซะแล้วซึ่งก็ไม่มีโอกาสที่จะรักษาให้หายขาดได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นโรคที่น่ากลัวทีเดียวใช่ไหมครับแล้วก็ระยะของโรคมะเร็งตับเนี่ยก็จะมีระยะ1 2 3 4นะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงสัญญาณอันตรายของโรคมะเร็งตับกันนะครับว่า9 สัญญาณอันตรายมะเร็งตับนั้นมีสัญญาณอะไรกันบ้างนะข้อแรกเลยครับข้อแรกก็คือมีอาการของปวดท้องด้านขวาผิดปกติโรคมะเร็งตับในระยะเริ่มต้นก็อาจจะก่อให้เกิดอาการปวดท้องด้านขวาอย่างรุนแรงได้นะครับซึ่งอาการเหล่านี้ก็อาจจะเกิดจากเนื้องอกที่มะเร็งเจริญเติบโตขึ้นในช่องท้องและก็ทำให้เกิดความดันในช่องท้องมากขึ้นเป็นสาเหตุให้เกิดความรู้สึกปวดท้องเจ็บที่ช่องท้องรวมกับการสะอึกเรื้อรังนอกจากนี้แล้วก็ยังอาจพบกับอาการตับบวมโตที่ส่งผลให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดอาการปวดบริเวณไหล่ขวาเนื่องจากตับไปทับเส้นประสาทบริเวณกระบังลมที่เชื่อมโยงกับระบบประสาทบริเวณไหล่ด้วยครับพูดง่ายๆก็คือว่าอาการแรกที่เราจะพูดถึงนะคนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งตับก็อาจจะเกิดจากการมีอาการปวดท้องด้านขวานั่นเองนะครับใครที่มีอาการปวดท้องด้านขวาอย่างรุนแรงนะก็อาจจะมีความเสี่ยงนะครับที่อาจจะเป็นมะเร็งตับนั่นเองนะครับต่อมาครับสัญญาณที่2สัญญาณที่2คือมีอาการคลื่นไส้นะครับอาการคลื่นไส้บ่อยๆแบบผิดปกติก็ถือว่าเป็นสัญญาณแรกๆของโรคมะเร็งตับเลยเพราะเมื่อระบบการทำงานของตับเริ่มล้มเหลวร่างกายก็จะไม่สามารถขจัดสารพิษในร่างกายออกไปได้ดีเท่าที่ควรครับส่งผลให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนอีกทั้งเนื้องอกที่เกิดขึ้นบริเวณตับก็ยังผลิตฮอร์โมนบางชนิดนะครับทำให้เกิดภาวะแคลเซียมในเลือดสูงด้วยอันเป็นสาเหตุให้อาการคลื่นไส้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นใครมีอาการคลื่นไส้บ่อยๆนะโดยที่ไม่รู้สาเหตุเนี่ยก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าเป็นสัญญาณของโรคมะเร็งตับนะครับแต่วิธีการก็คืออาจจะต้องดูว่ามันมีองค์ประกอบในหลายๆสัญญาณแล้วก็รีบไปทำการปรึกษาแพทย์วินิจฉัยโดยเร็วเลยเพราะว่าโรคมะเร็งตับเนี่ยจะแสดงอาการเมื่อเป็นระยะท้ายๆแล้วนะครับสัญญาณที่3ครับมีอาการอ่อนเพลียอาการอ่อนเพลียเป็นสัญญาณที่เริ่มต้นของโรคมะเร็งหลายชนิดซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมะเร็งตับนั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อเกิดเซลล์มะเร็งขึ้นในร่างกายบรรดาเซลล์เหล่านั้นก็จะเข้าไปก่อกวนการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกายอีกทั้งอาการเจ็บปวดและไม่สบายเนื้อสบายตัวที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันก็เป็นสาเหตุทำให้รู้สึกอ่อนเพลียด้วยนั่นเองดังนั้นถ้าหากคุณเกิดมีอาการอ่อนเพลียในระหว่างวันหรือไม่มีแรงแม้แต่จะทำกิจวัตรประจำวันต่างๆนั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ทำให้คุณทราบได้แต่เนิ่นๆว่าคุณอาจจะเริ่มมีอาการของโรคมะเร็งตับได้แล้วนั่นเองครับ 4. ตับโตตับที่บวมโตมากกว่าปกติเป็นอาการที่แสดงให้เห็นในเบื้องต้นว่าอาจเกิดความผิดปกติกับตับนะครับโรคตับอักเสบโรคเลือดหรือโรคมะเร็งตับแต่ทางนี้ก็สันนิษฐานว่ามะเร็งตับได้เป็นมะเร็งตับได้หรือไม่ก็อาจจะวินิจฉัยร่วมกับอาการอื่นๆนะครับโดยอาจจะต้องให้แพทย์ในการปรึกษาหรือปรึกษาแพทย์พบแพทย์นะครับเมื่อวินิจฉัยเพราะว่าอาการที่ตับเราโตผิดปกติเนี่ยแหละก็เริ่มเป็นสาเหตุหนึ่งแล้วว่าอาจจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งตับหรือเปล่านะครับ 5. อาการท้องมาร
อาการท้องมันคืออาการที่เกิดจากความผิดปกติในหลอดเลือดและต่อมน้ำเหลืองทำให้มีของเหลวคลั่งในช่องท้องเป็นจำนวนมากส่งผลให้เกิดอาการบวมน้ำนะครับซึ่งสำหรับโรคมะเร็งตับแล้วอาการท้องมันก็เป็นอาการที่เกิดขึ้นได้เนื่องจากเซลล์มะเร็งที่แพร่กระจายจะเข้าไปทำให้เกิดแรงดันในหลอดเลือดมากขึ้นหรือเข้าไปทำให้ระบบน้ำเหลืองทำงานผิดปกติจนมีของเหลวจำนวนมากในช่องท้องซึ่งอาการนี้ก็จำเป็นที่ต้องได้รับการรักษาจากแพทย์โดยแพทย์จะต้องเจาะช่องท้องเพื่อระบายของเหลวออกมาพูดง่ายว่ามีสัญญาณที่บ่งบอกว่ามีอาการท้องมานก็เกิดจากการที่มีของเหลวเนี่ยอยู่ในช่องท้องเยอะมีอาการบวมน้ำนะครับเป็นอาการแบบนี้บ่อยๆก็ต้องไปปรึกษาแพทย์และอาจจะมีความเสี่ยงนะครับ 6. ตาเหลืองตัวเหลืองเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าอาการตัวเหลืองนั้นเป็นอาการของดีซ่านซึ่งเป็นอีกอาการหนึ่งที่เกิดขึ้นได้กับตับแต่รู้ไหมครับว่าอาการดีซ่านก็อาจจะเป็นสัญญาณของโรคมะเร็งตับได้เช่นเดียวกันเลยทีเดียวใช่ละนั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อตับของเราอ่อนแอลงเพราะโรคมะเร็งตับก็จะไม่สามารถกำจัดสารบิลิบูรินที่ถูกกรองมาจากกระแสเลือดได้ดีเท่าที่ควรครับส่งผลให้สารดังกล่าวนั้นตกค้างและกระจายไปตามเนื้อเยื่อต่างๆจนทำให้เกิดอาการดีซ่านหรือมีอาการตาเหลืองตัวเหลืองแบบนี้สัญญาณที่ 7 ครับสัญญาณที่ 7เนี่ยก็คือเขาบอกว่าอาจจะเป็นโรคไวรัสตับอักเสบ B หรือ C นะครับโรคไวรัสตับอักเสบ B โรคไวรัสตับอักเสบ C ล้วนสามารถเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งตับได้จึงทำให้ผู้ที่เป็นโรคตับอักเสบทั้งสองประเภทเนี่ยหรือผู้ที่เป็นพาหะนั้นก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งตับสูงกว่าคนปกติกว่า200เท่าเลยทีเดียวนะครับดังนั้นหากคุณเคยมีประวัติเป็นโรคไวรัสตับอักเสบ B หรือ C ก็ควรจะตรวจเลือดอย่างน้อยปีละครั้งและหมั่นดูแลสุขภาพให้ดีอยู่เสมอนะครับเพราะเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C เนี่ยจะมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งตับสูงกว่าคนปกติกว่า200เท่าเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเสี่ยงสูงเราก็อาจจะต้องหมั่นตรวจเลือดเป็นประจำนะครับเพื่อที่จะทำให้เราทราบได้ว่าเราทราบตั้งแต่เนิ่นๆถ้ามีโรคอื่นตามมาด้วยเช่นโรคมะเร็งตับแบบนี้นะครับ8ครับ8ก็คือมีอาการอิ่มเร็วเบื่ออาหารโรคมะเร็งตับจะส่งผลให้ร่างกายนั้นอิ่มเร็วกว่าปกติเพราะเมื่อตับถูกจู่โจมด้วยเซลล์มะเร็งประสิทธิภาพในการทำงานของตับก็ลดลงส่งผลให้ของเหลวไหลเข้าสู่ช่องท้องทำให้รับประทานได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นอีกทั้งเซลล์มะเร็งก็ยังทำให้ร่างกายเผาผลาญได้น้อยลงด้วยและเมื่อร่างกายไม่รับการเผาผลาญที่เป็นปกติความอยากอาหารก็ลดลงตามไปด้วยส่งผลให้น้ำหนักตัวลดตามไปด้วยนั่นเองนะครับคราวนี้มาถึงสัญญาณที่9กันบ้างครับสัญญาณที่9คือมีอาการคันอาการคันเป็นอาการที่มักเกิดกับโรคมะเร็งหลายชนิดเลยไม่ว่าจะทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะครับแต่ผู้เชี่ยวชาญก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากสารบางชนิดที่แพร่กระจายออกมาจากเนื้องอกที่เป็นมะเร็งแต่ในกรณีของโรคมะเร็งตับได้มีการคาดการณ์ว่าอาการคันนั้นน่าจะเกิดจากน้ำดีในร่างกายซึ่งอาการคันของโรคมะเร็งตับจะเริ่มทุเลาลงเมื่อได้รับการรักษาที่เหมาะสมนั่นเองครับพูดง่ายว่ามีอาการคันผิดปกติเนี่ยก็อาจจะต้องลองปรึกษาแพทย์ดูแล้วแหละว่าเรามีความเสี่ยงไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้ามีหลายสัญญาณร่วมด้วยนะครับอยู่ใน9สัญญาณเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งชี้ได้ระดับหนึ่งว่าคุณมีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งตับเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะต้องไปพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยอย่างละเอียดนะครับข้อสำคัญเลยข้อหนึ่งของการเป็นมะเร็งตับก็คือว่าโดยปกติแล้วมันไม่แสดงอาการนะมันจะไปแสดงอาการตอนระยะสุดท้ายแล้วเมื่อเราทราบก็อาจจะสายเกินไปแล้วนะครับก็อาจจะต้องเสียชีวิตนะครับพูดง่ายเมืองไทยเนี่ยก็พบผู้ป่วยที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับเนี่ยมากถึง 14,000 คนต่อปีนะครับก็เป็นข้อมูลในอดีตที่มีและมีอัตราการเป็นมะเร็งต่อตับมะเร็งตับนะครับต่อ 100,000 คนเป็นอันดับ 8 ของโลกที่ยากไปกว่านั้นก็คือผู้ป่วยมะเร็งตับยังมีโอกาสรอดจากมะเร็งตับเพียง 13% เท่านั้นนะถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นมะเร็งตับแล้วโอกาสรอดแค่ 13% นะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่า 87% ตายนั่นเองครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสถ้าเกิดเป็นมะเร็งตับวินิจฉัยแล้วมีโอกาสเสียชีวิตถึง 87% เลยทีเดียวดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับว่ามะเร็งตับจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเป็นอันดับหนึ่งพูดง่ายว่าเป็นมะเร็งในหลายส่วนเดิมเป็นมะเร็งตับเนี่ยจะเป็นมะเร็งที่ทำให้เสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วก็ควรจะลองเรียนรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งตับนะครับหรือมีสัญญาณผิดปกติอะไรเนี่ยเราก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์นะครับหรือศึกษา
ว่าอาการพวกเนี้ยมันเป็นอาการของโรคอะไรที่เราเป็นอยู่เป็นประจำแบบนี้นะครับวันนี้ก็สรุปง่ายๆนะครับก็มี9สัญญาณ9สัญญาณโรคมะเร็งตับหรือ9สัญญาณมะเร็งตับมาเล่าให้ฟังนะครับสรุปเลยครับก็คือมะเร็งตับนั้นจะมีสัญญาณอะไรนะก็คือปวดท้องด้านขวาผิดปกติรุนแรงคลื่นไส้บ่อยๆเบื่ออาหารทำให้น้ำหนักลดตามไปด้วยมีอาการคันอ่อนเพลียตาเหลืองตัวเหลืองมีอาการตับโตมีอาการน้ำในท้องเยอะหรือเรียกว่าท้องมารรวมไปถึงถ้าคนเป็นโรคไวรัสตับอักเสบ B หรือ C เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติถึง200เท่าเลยทีเดียวเชียวละครับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ9สัญญาณมะเร็งตับนะครับก็ถือเป็นโรคที่อันตรายเพราะฉะนั้นแล้วใครมีสัญญาณเหล่านี้ก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์แต่เนิ่นๆเลยทีเดียวเชียวละครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกับ9สัญญาณโรคมะเร็งตับ